ก็สวัสดีครับผมสมพงษ์ทเวศนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่น้ำตกเหวนรกนะครับเดี๋ยวเรากำลังจะเดินเข้าไปก็อยู่ที่ตรงอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เหมือนเดิมนะครับเราจะเดินเข้าไปดูว่าน้ำตกเหวนรกสวยแค่ไหนครับเพราะว่าผมก็เพิ่งจะมาครั้งแรกนะครับที่ถามพี่ก็บอกเดินลงไปประมาณ200ขั้นครับบันไดเหวนรกเขตปลอดขยะป้ายสวยครับเมื่อกี้เพิ่งจะลงมาจากเขาเขียวนะครับแล้วก็ลงมาตรงผาเดี่ยวดายอันนี้ก็จะลงมาดูว่าน้ำตกเหวนรกช่วงนี้น้ำเยอะหรือเปล่าซึ่งผมก็ผ่านหลายครั้งเหมือนกันแต่ว่าผมก็ไม่ได้ลงมานะครับก็เที่ยวจากข้างบนแล้วก็มันเหนื่อยก็เลยวันนี้ก็มีโอกาสดีที่ได้แวะนะครับมาดูว่าน้ำตกเหวนรกอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับจะสวยขนาดไหนนะครับเราจะเดินเร็วนิดนึงเพราะว่าตอนนี้แบตเตอรี่ผมเหลือน้อยแล้วครับผมก็จะพยายามไปให้ถึงน้ำตกครับประมาณ200เมตรทางก็เดินเถื่อเดินง่าย800เมตรครับ800เมตรในกิโลหนึ่งนะเหนื่อยไหมครับนะน้ำเยอะไหมน้ำน้อยครับน้ำน้อยเลยครับครับผมน้ำน้อยพี่ก็บอกน้ำน้อยนะครับที่ถามนักท่องเที่ยวเขาบอกว่าน้ำน้อยครับเดินมากูจะหอบเหมือนกันนะน้ำก็พอมีได้เห็นมั้งแต่ไม่เป็นไรครับเราก็จะมาดูแค่น้ำตกเฉยๆว่าทางเข้ามาเป็นยังไงซึ่งผมเองก็เป็นครั้งแรกที่เข้ามานะครับเหวสุวัตบ้างอะไรบ้างเคยมาบ่อยอยู่แต่ว่าเหวนรกน่าจะไม่เคยมาครับต้นไม้ใหญ่มากครับนี่จะเจอนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะเซลฟี่ที่เขาถ่ายรูปกันนะครับผมพาแฟนมาเที่ยวนะครับ
ดิน8 กิโลนึงก็ถือว่าออกกำลังครับผมก็ไม่ไกลมากนะครับนี่เขาก็จะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวเรื่อยๆนะเราถามว่าป่าอุดมสมบูรณ์มากครับต้นไม้เยอะมากนี่ครับชาวต่างชาติมาเที่ยวกันสวัสดีครับเหนื่อยไหมครับ เห็นไหมครับไม่อยากจะพูดเหนื่อยพี่ก็เหนื่อยสวัสดีครับเหนื่อยไหมครับ เหนื่อยเหนื่อยคือเขาไม่อยากคุยเท่าไหร่ครับพี่เพราะพี่ก็เหนื่อยแล้วเราก็ยังเหนื่อยเลยครับเดินเข้ามาเนี่ยครับต้นไม้ครับใหญ่ต้นอะไรไม่รู้ใหญ่มีหอยแล้วครับนี่ครับหอยครับหอยทากหอยหวานเนี่ยก็ไม่แน่ใจว่าแบตเตอรี่จะไปถึงเปล่านะครับต้องเข้ามาเหลือประมาณ30 กว่า%ก็เดินมาประมาณ8-9 นาทีครับยังไม่ถึงครับจุดชมวิวที่นั่งสวยบรรยากาศดีครับเดินง่ายมากเลยครับก็อย่างไปผากล้วยไม้เนี่ยก็เดินลำบากแต่ว่าก็สวยครับแต่ว่าเมื่อวานพอดีไปถึงแล้วมันน้ำตกเหวนรกความสูงไทย2 1 6 6 9ครับโอเคครับสูง60 เมตรครับขึ้นอีกประมาณ200 ขั้นตอนนี้ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วครับ
ครับน้ำไม่เยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างครับเราจะเดินลงไปข้างล่างแล้วก็เดินขึ้นหน่อยนึงโอ้โหผมจะลงไปไหวไหมครับเนี่ยเพราะว่าทางชันมากครับดูครับก็ไหนๆมาแล้วก็ตะลุยครับผมลุยครับตอนลงไม่เท่าไหร่แต่ว่าตอนขึ้นเนี่ยหอบแน่ต้องจับราวด้วยนึงครับเพราะว่ามันชันมากครับโอ้โหครับชันมากครับคือตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นดูครับความชันของบันไดครับโอ้โหต้องจับราวอย่างนี้ครับผมจับราวนะครับว่าชันมากครับสมชื่อจะเฮโนโลกครับสมชื่ออย่างนี้ครับดูครับลงไปหลายชั้นเลยครับหลายขั้น200ขั้นอ่ะโอ้โหครับชันมากครับตอนลงไม่เท่าไหร่ตอนขึ้นเนี่ยผมจะขึ้นไหวไหมครับถึงแล้วครับผมน้ำตกนรกถึงแล้วครับถึงกระดมยาดมก็มีนะครับผมนักท่องเที่ยวเป็นลมยาดม ดมยาดมแล้วครับฝั่งนู้นมานานยังครับมาถึงอ๋อเขาไม่ให้ลงไปให้ดูแค่นี้ใช่ไหมโอ้ดีครับเตือนแล้วครับน้ำตกเฮนรกเนี่ยครับน้ำไม่เยอะครับแต่ว่าก็ยังพอมีให้เห็นครับเดินเข้ามา15 นาที16 นาทีครับก็มาเจอน้ำตกเฮนรกจริงๆลึกมากครับแต่ไม่มีใครลงไปนะครับแต่ลงไปได้ครับเดินตรงนี้ได้เดินตรงนี้ลงไปได้ครับก็จะเดินแล้วเลาะไปเนี่ยฮะมีทางลงไปนะครับแต่ผมคงไม่ลงไปเพราะว่าเดี๋ยวขึ้นไม่ไหวครับ
ครับก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้สมพงษ์ในการเที่ยวทริปของน้ำตกเหวนรกนะครับสวัสดีครับ